การรักษาความปลอดภัยภายในบ้านนะครับนอกจากกล้องวงจรปิดแล้ววันนี้ผมมีอีกหนึ่งอุปกรณ์มาเสนอนั่นคือชุดอุปกรณ์การขโมยไร้สายอัจฉริยะจาก iHorn ซึ่งเป็นชุดสำหรับติดตั้งที่บ้านจะประกอบด้วยเซ็นเซอร์ที่มากกว่าครับคือตัว Magnetic Sensor 3 ชุดและ PIR Sensor 2 ชุดตัว Hub Center รีโมทควบคุม 2 ชุดและลำโพงสัญญาณไซเรนมาพร้อมกับชุดติดตั้งต่างๆโดย PIR Sensor นะครับเป็นแบบอัจฉริยะตรวจจับเฉพาะมนุษย์ไม่ต้องกังวลเมื่อสัตว์เลี้ยงเดินผ่านแล้วอะลามจะแจ้งเตือนร้องดังติดตั้งแบบไร้สายได้ทุกห้องภายในบ้านไม่ต้องเดินสายสัญญาณไม่ต้องเดินสายไฟและชุด Magnetic Sensor ตรวจจับการบุกรุกที่ประตูหน้าต่างรองรับประตูทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบสวิงหรือแบบบานเลื่อนติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะไม่ต้องเดินสายไฟหรือสายสัญญาณเช่นกัน PIR Sensor นะครับสามารถติดแบบไม่ยึดน็อตหรือจะยึดน็อตเพื่อเพิ่มความแข็งแรงก็ทำได้เช่นกันแบตเตอรี่ภายในนะครับใช้งานได้ยาวนานซึ่งวันนี้นะครับเราเลือกติดตั้งในห้องหนังสือที่อาจจะมีบุคคลไม่ประสงค์ดีแอบอยู่ได้และประยุกต์ใช้ตัว Magnetic Sensor มาติดไว้ที่ตู้โชว์ในกรณีที่ตู้โชว์ถูกเปิดระบบก็จะร้องอะลามและแจ้งเตือนมายังสมาร์ทโฟนทันทีระบบการขโมยไร้สายอัจฉริยะจาก iHorn สามารถใช้งานแบบ Standalone หรือจะใช้งานควบคู่กับกล้องวงจรปิดก็ใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหาครับตัวลำโพงไซเรนนะครับใช้ไฟฟ้าจากสายไมโคร USB เพียงเส้นเดียวซึ่งสามารถติดตั้งแบบซ่อนได้และสุดท้ายนะครับติดตั้งตัว Center Hub ซึ่งรับไฟฟ้าจากสายไมโคร USB เพียงเส้นเดียวเช่นกันไม่ต้องเดินสายสัญญาณหลังจากนั้นนะครับให้โหลดแอปพลิเคชัน iHorn Smart รองรับทั้งบน Android และ iOS และทำการแอดอุปกรณ์ต่างๆผ่าน QR Code ได้เลยครับและกำหนดให้ตัว Center Hub ไปเกาะกับ Wi-Fi ที่บ้านสามารถควบคุมและสั่งงานได้จากรีโมทคอนโทรลไม่ว่าจะเป็นการล็อกทั้งระบบหรือการล็อกระบบบางส่วนการปลดล็อกและการกด SOS ครับซึ่งสามารถทำได้เช่นกันนะครับบนสมาร์ทโฟนผ่าน Wi-Fi และ 4G ทั้ง Arm Stay Arm Away เมื่อล็อกระบบแล้วมีการบุกรุกเกิดขึ้นระบบก็จะแจ้งเตือนทันทีผู้ใช้งานจะทราบประเภทของการบุกรุกได้จากข้อความแจ้งเตือนแม้ไม่ได้เปิดแอปพลิเคชัน iHorn Smart ทิ้งไว้และสามารถกดปิดเสียงมิวอะลามได้จากทุกที่ผ่านสัญญาณ 4G และนี่คือตัวอย่างการทำงานของ Magnetic Sensor ครับและนี่คือการตรวจจับของระบบ PIR Sensor ครับดูแลทรัพย์สินภายในบ้านของคุณให้ปลอดภัยเมื่อมีผู้บุกรุกระบบจะร้องเตือนทันทีจึงไม่มีโจรหน้าไหนเข้าบ้านเราได้ครับชุดอุปกรณ์การขโมยไร้สายอัจฉริยะจาก iHorn มีทั้งชุดแบบติดตั้งบ้านและคอนโดผู้ที่สนใจนะครับสามารถติดต่อบริษัทดิจิตอลโฟกัสจำกัดทั้งบนเว็บไซต์แฟนเพจและเบอร์โทร 02-136-8989 หรือติดต่อผ่านตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศ